ตัดขนุนลูกใหญ่ต้นสูงคนเดียววันนี้จะมาบอกวิธีตัดขนุนคนเดียวพี่แก๊กตัดเป็นประจำค่ะโดยที่ขนุนไม่ล่วงมาชำ้ำแล้วก็ไม่หนักแรงด้วยนะคะไปใช้เข่งหรืออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่จะหาได้มาผูกเชือกเป็นตะก้าแล้วใช้ไม้หรือตะขอ ายเชือกสอดขึ้นไปข้างบนที่ง่ามของขนุนแล้วค่อยคอยเขี่ยลงมาดึงให้ตึงให้ตะกร้านั้นขึ้นไปอยู่แล้วดึงแข่งขึ้นไปให้ลองกับขนุนที่ลูกที่เราจะตัดถ้ามันไม่ตรงเราก็ใช้ตะขอเขี่ยเข้าไปที่ลูกขนุนแล้วก็ดึงให้ตึงแล้วก็ดึงเชือกมาผูกไว้กับต้นมันหรือต้นไม้อื่นก็ได้ เราผูกให้แน่นนะคะอย่าให้ล่วงลงมาเราต้องผูกเชือกให้แน่นนะคะไม่งั้นพอตอนที่เราใส่ขนุนแล้วเพราะขนุนลูกใหญ่จะทําให้ล่วงลงมาขนุนช้าได้ผูกเสร็จเราก็ไปตัดเลยค่ะตัดตรงขั้วของมันมันก็จะร่วงลงมาในเข่งที่เรารองไว้ถ้าเราผูกแน่นเข่งก็จะไม่หลุดลงมาจากนั้นเราก็ไปแกะเชือกที่ผูกไว้แล้วค่อยๆปล่อยมันลงมาปล่อยลงมาช้าๆเพื่อที่จะไม่ให้ขนุนกระแทก แค่นี้เราก็ตัดขนุนได้สบายๆคนเดียวค่ะ